ในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่2554นี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถืออีกทั้งพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องประชาชนชาวราชบุรีทุกท่านทุกคนจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังสำเร็จที่ผลในสิ่งที่อันพึงปรารถนาทุกประการขอให้จังหวัดราชบุรีของเรามีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขตลอดชั่วกาลนานขอบพระคุณครับ